มาอยู่ด้วยกันแล้วนะครับแม่ก๊อตสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าแต่วันนี้จะเป็นบัวลอยธรรมดาหรือเปล่าไม่เป็นบัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจ่าค่าเร็วเกินไปเขาก็มีชื่อเฉพาะแป้งบัวลอยเลยเหรอเดี๋ยวนี้เขาจะมีแป้งบัวลอยสำเร็จอันนี้แป้งข้าวเหนียวเรียบร้อยเมื่อกินข้าวเสร็จแล้วปวดที่กันแม่ไปลินลี่กันก็นั่งกันอยู่ข้างห้องกันแม่ลินลี่รถใหม่ปะเดี๋ยวก็ตะโกนมารถใหม่เวอร์แปลว่าที่จัดเต็มอุ้ยมันเหมือนมันรู้กันว่ากลับมาที่เดิมอะโอ้ดิมันกลับมาที่เดิมอะอักษรนะเซนโย10 คนมาแต่15 คนเซนฟัง20 คนราชินีบน1 คนอันนี้ที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้ไม่มีวัฒนทองเลยมีมันก็จะมีไม่มีเรียนที่ไหนก็เหมือนกันล่ะค่ะอุ้ยเทได้เลยท่าเทเป็นธรรมชาติมากค่ะสวัสดีค่ะและนี่คือรายการหาทำปกติเราจะเห็นแบบว่าเห็นหน้าค่าตากันอยู่ในช่องเจ็ดจ้าวันนี้เรามาอยู่ด้วยกันแล้วนะครับแม่ก๊อตสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแม่จะเคยเป็นตัวแม่แห่งวงการชิมมาทั่วประเทศเป็นตัวแม่แต่ว่าหน้าพ่อเป็นฟิลว่าผมแม่ย่าแต่ว่าหน้าเป็นพ่อปู่นี่แหละการเป็นตัวแม่ยากไหมคะเป็นตัวแม่คือเหมือนว่าคำนิยามความเป็นตัวแม่คืออะไรก็ดูเป็นตัวแบบว่าตัวจ่าฝูงตัวแบบว่าดูแลภาพรวมลูกสาวจ่าฝูงดูไม่ใช่คนด้วยดูจะเป็นหมาในหรือว่าเป็นพวกกระทิงพวกสัตว์อะไรอย่างงี้อ้าวจริงๆอ่ะเหมือนเราเกิดก่อนมากกว่าพอเราเกิดก่อนปุ๊บคนก็เห็นหน้าค่าตาเราก่อนก็อาจจะยกว่าเฮ้ยฉันเคยเห็นเขามาก่อนนะฉันก็เลยยกให้เขาเป็นตัวแม่อะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เนาะผิดแม่ก๊อตวันมาบุกรายการหาทำทั้งทีนะด้วยความเป็นตัวแม่เนี่ยมีเมนูตัวแม่มาเสิร์ฟไหมบัวลอยไหมล่ะมาทั้งทีทำบัวลอยมันต้องเป็นความน่ารักเป็นความสดใสเป็นความแบบอ่อนโยนที่แม่มีให้ลูกด้วยการทำบัวลอยก็คือเกิดมาก็คือแม่เนี่ยยัดบัวลอยใส่ขวดนมเขย่าแล้วก็ป้อนคือถ้าเป็นแม่คนไทยเนี่ยยัดของหวานก่อนเลยไม่ว่ายัดผักอะไรนะยัดของหวานให้ลูกก่อนอยู่แล้ววันนี้ใกล้วันแม่ด้วยฟีลว่าตัวแม่หน้าพ่อด้วยทำขนมดีกว่าคือส่วนตัวเป็นคนชอบกินบัวลอยแล้วคือคุณแม่ก็ชอบกินบัวลอยเหมือนกันและเชื่อว่าญาติผู้ใหญ่หลายๆคนที่อยู่ที่บ้านของหลายๆท่านก็ชอบกินบัวลอยเหมือนกันมันเป็นเมนูประจำบ้านคนไทยเหรอว่าง่ายมันเป็นฟีลขนมคลาสสิกเราไปเดินตลาดเราก็ต้องเจอบัวลอยอย่างเงี้ยแต่วันนี้จะเป็นบัวลอยธรรมดาหรือเปล่าไม่เป็นบัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจ่าค่าเร็วเกินไปก็ไม่อยากได้ของธรรมดาก็เติมให้จะทำไมล่ะไม่ควรจะเป็นบัวลอยลูกเล็กๆไงไม่ลูกเล็กจ้ะทำไมอ่ะเต็มปากเต็มคำอย่าบอกนะว่าลูกใหญ่แล้วก็ข้างในมีไส้3 อย่างบัวลอยลาวานนมสดสูตรลับของฉันนั่นเองเป็นสูตรลับที่ทำกันในบ้านทำกินเองในบ้านจากรุ่นสู่รุ่นซึ่งบ้านกูมีรุ่นเดียวจะพยายามให้ประวัติศาสตร์มันยาวนานแต่เสือกมีรุ่นเดียวซึ่งคนที่คิดสูตรบ้านเป็นกอจิคือหมานะเป็นโตเป็นโตก็คิดสูตรนี้ก็ตอนนั้นอยู่บ้านแล้วก็นอนอยู่ดีเป็นโตละเมอแม่ตื่นมาบัวลอยชี้แจงเลยว่าคือบัวลอยช่วงนี้มันใกล้เทศกาลวันแม่แล้วจะบอกว่าเราแม่หนูชอบกินบัวลอยด้วยเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะลองทำไปให้คุณแม่หรือให้คุณแม่ลองทำให้คุณลูกอะไรอย่างเงี้ยจะได้เอาสูตรนี้ไปทำเผื่อบางคนทำขายเลยวัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีเป็นฟิลแบบแป้งบัวลอยแป้งบัวลอยเขามีชื่อเฉพาะแป้งบัวลอยเลยเหรอเดี๋ยวนี้เขาจะมีแป้งบัวลอยสำเร็จอันนี้แป้งข้าวเหนียวเรียบร้อยเมื่อกี้หน้าแบบว่าหน้ามีความรู้มากเลยค่ะเดี๋ยวนี้มีแป้งบัวลอยสำเร็จก็จะเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะแล้วก็วันนี้เรามีไส้ถูกปะเราก็จะมีไส้ต่างๆนานาเราเลือกมา3ไส้ค่ะก็จะเป็นไส้อ่อนก็จะเป็นไส้ใหญ่แล้วก็จะเป็นไส้เลื่อนกินได้เนาะไม่เป็นไรหรอกกินได้แต่แป้งเราไม่ธรรมดาทำไมอ่ะคือปกติอะแป้งเขาจะผสมน้ำใช่ปะแต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะผสมนมด้วยเฮ้ยหนูไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตเชื่อไหมหนูตื่นเต้นมากไม่เอาแม่ไม่อยากกินนมวัวหนูกลัวลิลลี่คืออะไรจูดอ่ะไม่รู้ว่าได้หมดถ้ามีช่วงหนึ่งน้องลิลลี่ซื้อรถคันใหม่เลยเป็นคนแชร์สนั่นเลยหนูก็ยังไปห้างกันก็เป็นคีย์เวิร์ดกันแม่ลิลลี่ป้าแปลว่าไปขี้เมื่อกินข้าวเสร็จแล้วปวดขี้กันแม่ไปลิลลี่กันก็นั่งกันอยู่ข้างห้องกันแม่ลิลลี่รถใหม่ป้าเดี๋ยวก็ตะโกนมารถใหม่เวอร์แปลว่าขี้จัดเต็ม
ทำไมเราต้องไปคุยกันข้างห้องวะ ข้างห้องกลัวข้างห้องมันรู้อีกทีไงว่าเราคุยเรื่องอะไรกัน อ๋อเป็นศัพท์เป็นอะไร บอกแม้รถคันใหม่เอี่ยมเลยป้าคันใหม่เอี่ยมจะลูกสาวจุดจัดเต็มค่ะมึงแต่ว่าตอนนี้เขามีการรณรงค์กันนะ ทำไมอ่ะเขามีการรณรงค์กันบอกว่าเนี่ยหลายคนสมมติว่าเข้าห้องน้ำชอบเอามาพูดกันเอามาเมาส์กันว่าเฮ้ยมึงกูเข้าไปอ่ะได้ยินเสียงขี้ดังมากมีคนถามว่าแล้วเข้าไปจะให้ได้ยินเสียงเขาอ่านทำนองสนอก็คือเป็นเรื่องปกติค่ะว่าแต่หนูไม่ต้องกลัวเลนลี่ทำไมเพราะว่านี่วันนี้ค่ะแม่ใช้เป็นเมจิแลคโตสฟรีไม่ต้องกลัวจุดสารได้เลยงั้นเราเข้าสู่การทำกันเลยดีกว่าจ้ะยากไหมอ่ะยากอ้าวไม่แต่ว่าบัวลอยคือคนจีนเนี่ยนะคนจีนนี่เป็นคนจีนหลายคนก็ไม่เชื่อว่าเป็นคนจีนคิดว่าเป็นคนอีสานคือเรามีญาติเป็นคนอีสานคือมีญาติไม่ได้มีญาติเป็นคนอีสานมีญาติที่ไปอยู่ทางอีสานมหาสารคาม101แล้วเวลาเราไปเที่ยวสมัยก่อนปิดเทอมเราชอบไปเที่ยวบ้านญาติแล้วเราก็ชอบแบบว่ากระเทยอย่างมันตอแหลเนาะเวลาไปคุยกับคนพื้นถิ่นหรือไปคุยกับแม่ค้าอะไรเงี้ยชอบพูดอีสานจะเป็นคนพื้นที่ให้ได้เป็นให้ได้โตขึ้นมาก็พอพูดได้แล้วก็พอมีสำเนียงเวลาแม่ไปถ่ายเธอเที่ยวแม่ก็เลยชอบสื่อสารกับแม่ค้าแล้วพูดได้ก็พอมีสำเนียงก็แอบไปอะไรอย่างงี้แต่ลงลึกมากก็ไม่ได้เหมือนกันไม่ได้แต่พอพูดเสร็จปุ๊บแม่บอกว่าโอ้โหเนี่ยคนอีสานแน่นอนนี่บอกไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แม่หนูเป็นคนกรุงเทพค่ะอุ้ยอย่ามาหลอกเลยกูต้องเอาแบบประชาชนเอายื่นให้ดูยื่นให้เขาดูพอยื่นให้เขาดูเสร็จปุ๊บเห็นเป็นกรุงเทพมหานครเขาถามว่ามาอยู่นานแล้วหรอยังจะให้กูไว้มาอยู่ใจอยู่ให้ได้จะให้อยู่ให้ได้เนี่ยยังไงแม่ค้าหนูชอบมากชอบคุยกับแม่ค้าแต่ว่าแม่ขาคะวันนี้ราคาทำยังไงคะก่อนอื่นผสมแป้งบัวลอยก่อนได้ค่ะเราจะมีชามชามโอ่งอยู่เนี่ยทั้งหมด3ชามทำไมการว่าใส่ไปเลยหรอตวงไว้แล้วไม่เห็นในติ๊กต็อกเขามีการร่อนแป้งเราไม่ต้องร่อนหรอแป้งนี่คือ250 กรัมค่ะนี่คือเราตวงมาแล้วนะเราตวงมาแล้วเราก็ใส่ลงไปได้เลยแล้วก็ไม่ต้องร่อนเพราะว่าเราไม่ได้ทำเค้กเราไม่ต้องการความละเอียดขนาดนั้นแต่ว่าถ้าใครอยู่บ้านแล้วอยากร่อนก็ร่อนได้แป้งข้าวเหนียว250 กรัมเทลงไปได้ค่ะแม่หลังจากนั้นตวงน้ำค่ะ50 มิลลิลิตรหนูทำได้ไหมทำได้ค่ะหลอกใช้ก็ปกติเห็นคนอื่นมาไม่ทำอะไรเลยยืนอยู่อุบาทพูดอะไรจริงๆเห็นอยู่มันน้อยมากเลยนะแม่ไม่สนุกก็เดี๋ยวเราใส่นมไงก็ขอบอกอยู่นี่แล้วก็เทลงไปเลยเราทำทีละอันมาเผื่อพังแม่เชื่อปะที่ใส่แบบเมื่อกี้ไม่มีผลเลยเหมือนไม่ต้องใส่ก็ได้เหมือนแค่ขี้มูกตัวน้ำของเราเนี่ยเราจะใส่ตัวนี้ใหม่นมเมจิแลคโตสฟรีใส่ไปเลย450 มิลลิลิตรเท่ากับว่าเราใส่1 ขวดพอดีมันต้องฟีลว่าเบามืออย่างงี้หนูกวนไปเรื่อยๆกวนไปเรื่อยๆที่จริงมันไม่ต้องกวนแบบนี้ก็ได้นะเพราะสุดท้ายเราจะใช้มือนวดอยู่ดีมันมาแล้วนะแม่ไม่เยอะนะมาละมึงแต่รายการทีวีสมัยก่อนชอบใช้หม้อนี้มากหม้อแบบหมึกแดงโชว์สบายสไตล์มายุราอะไรอย่างเงี้ยแต่จนที่บ้านก็ยังไม่มีไม่ใช่บ้านไม่มีหม้อนะบ้านไม่มีเลยอย่างนี้แหละฟิลเหนียวมันมาว่ะฟิลเหนียวฟิลใดขออนุญาตใช้มือนะเพราะว่ามือล้างแล้วนี่แม่เหมือนคันกะทิเลยอ่ะแม่หนูอยากรู้ว่าแม่เป็นคนกรุงเทพแม่เป็นโตที่ไหนยังไงบ้านอยู่แถวไหนอะไรยังไงครับเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดบ้านเกิดอยู่ที่ซอยเพชรเกษม28แสดงว่าแม่ก็ไม่เคยย้ายถิ่นฐานเลยหรอไม่เคยก็ยังเหมือนอยู่ที่ใช่แล้วตอนเด็กเป็นคนยังเอาตอนเนี่ยประถมก่อนตอนประถมเหรอเป็นคนเรียบร้อยอยู่ในกฎเป็นเด็กผู้ชายเรียบร้อยไปเลยถูกอยู่ในกฎกติกามารยาทผมไม่ต้องตัดสั้นเลยมาเกียร์เลยมาผมเกรียน1ผมเกรียนเลยเพราะว่าป .4 เนี่ยย้ายไปอยู่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีพ่อเขาเหมือนแบบวางไว้ใช่ปะอยู่ที่โรงเรียนแถวบ้านปุ๊บเขาก็ให้ย้ายโรงเรียนเพราะว่าย้ายโรงเรียนตอนนั้นอ่ะมันแบบฟีลว่าเฮ้ยมันลูกมันแปลกตุ้งติ้งหรอสมัยก่อนอ่ะเขาก็คิดว่าสมมติว่าย้ายไปอยู่โรงเรียนชายล้วนแล้วว่าเฮ้ยจะดีขึ้นจะช่วยแต่อันนี้บอกเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านย้ายไปไม่ได้ช่วยไปเจอกระเทยเยอะกว่าเดิมเราไปอยู่โรงเรียนชายล้วนอะผู้ชายเขาเล่นกันรุนแรงเราก็ไม่ชอบเราก็ต้องไปอยู่กับพวกแบบว่าลูกสาวพวกกระเทยด้วยกันทีนี้แหละพากันกินยาคุมวันนั่งขนคิ้วมันไม่ได้เป็นทางช่วยมันไม่ได้เป็นทางแก้ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้อะก็ไม่เป็นไรแต่พอมาอยู่ที่ประวัติแม่อยู่สวนกุหลาบอะสวนกุหลาบคือย้ายไปอยู่ตอนม.1เพราะว่าป.4 ถึงป.6 เนี่ยอยู่อัสสัมทนใช่ไหมเสร็จปุ๊บเนี่ยม.1 เนี่ยพ่อเขาก็เตรียมวางแผนว่าเดี๋ยวไปเข้าสวนกุหลาบด้วยเรื่องเชื่อป้าหนูไม่เคยย้ายโรงเรียนตอนกลางแบบเนี้ยอย่างแม่คือ1 ถึง 3โรงเรียนนึง4 ถึง 6โรงเรียนนึงใช่ม.1 ก็คือไปสอบตอนนั้นน่ะสวนกุหลาบเนี่ยทั้งชั้นน่ะมีประมาณ800คนมีทั้งหมด80คนที่สอบเข้าได้เราเป็น1 ใน 80นั้นแม่เก่งมากนี่สวยมากนี่ถ้าเป็นโบราณปกติมันจะเป็นฟิลนี้แต่ว่าอันนี้ทำกินในบ้านเพราะมันลูกใหญ่ระหว่างนี้เลยแค่ขออนุญาตทำอีกสูตรหนึ่งรอเลยดีกว่าได้น้ำ50อันนี้ไงอย่างงี้ปะแม่และรายการนี้นะจะให้ทำเมนูอะไรไม่ถามไม่บอกอะไรก่อนด้วยไม่บอกยัดมาเลยหาทำจริงๆ
อันนี้ขอเอ็กแคร์ขอทำเป็นไอ้นี่ดีกว่าช็อกโกแลตนะคะนี่เป็นนมเมจิแลคโตสฟรีรสช็อกโกแลตอยู่สวนกุหลาบต่อปุ๊บขึ้นม .4 พอขึ้นม .4 ปุ๊บเลือกสายวิทย์คณิตเพราะว่าสมัยก่อนอะคนอะเขาจะคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกวิทย์คณิตแล้วอะเราจะสอบต่อหรือว่าเราจะไปได้หลายอย่างขึ้นม .4 ปุ๊บมันมีฟิสิกส์เคมีชีวะไอชีวะเนี่ยเราได้เพราะมันเป็นวิชาท่องจำใช่แต่ว่าฟิสิกส์เราไม่ได้เลยเพราะมันแบบยังไงมันก็ไม่เข้าหัวเราเรียนมาเราก็ไม่ได้นั่นนะแต่ว่าได้เกรด4มาตลอดเฮ้ยมี3บ้างก็ได้อะเดี๋ยวจะหาว่าตอแหลเกินไปใส่ไส้เสร็จแล้วลอยเป็นแบบนี้อุ้ยแม่ทำไฮโซว่ะนี่ดูตั้งน้ำไว้แล้วค่ะแม่อุณหภูมิ200องศาไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าไม่รู้เขาชอบพูดกันนะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าลองเอานิ้วลงไปวัดยายหนูทำบัวลอยเอ็กซ์ต้าเดินออกมาสวัสดีค่ะคุณยายหนูทำบัวลอยถ้าเป็นยายคนอื่นแบบฟิลว่ารู้ว่าลูกสาวหรือว่าหลานสาวได้มีฝีมือบอกเฮ้ยยายอยากกินจังเลยยายลองกินนะยายบอกจ้าเข้าห้องน้ำเลยคือเอาง่ายๆยายเตรียมไปขี้แล้วเพราะว่ายายกินนมธรรมดาแน่เลยถ้ายายกินนมสูตรแลคโตสฟรีของเมจิเขาว่ายายไม่จุดนะต้มกี่นาแม่ถ้ามันลอยขึ้นแสดงว่าได้เขาถึงเรียกว่าอะไรบัวลอยนี่แหละเฮ้ยแม่งโคตรอักษรน่ะกูมั่วกูไม่รู้แล้วตอนนั้นตอนม.ปลายแล้วพอเราย้ายสายเสร็จสับปุ๊บแล้วมีความฝันอะไรอยากเข้าคณะอะไรอ่ะสิ่งที่เราชอบเลยอ่ะคือเป็นเรื่องการพูดการจาเป็นเรื่องภาษาพม่าแล้วตอนเด็กๆพาไปดูงิ้วที่เยาวราชแล้วก็เป็นครอบครัวคนจีนแล้วสมัยก่อนเราคิดว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเรียนจีนไปแล้วว่าตอนนั้นน่ะธุรกิจเนี่ยมันกำลังบูมโลกธุรกิจกำลังบูมถ้าเกิดว่าภาษาที่3ในโลกใบนี้1ภาษาเนี่ยภาษาจีนเนี่ยมาแรงเป็นเรื่องของอนาคตได้มาแรงได้อุ้ยของไอ้แค่มันได้จริงๆว่ะเนี่ยคุณผู้ชมดูสิแค่เอานมนะผสมกับแป้งมันได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยอ่ะคือไฮโซมากอะเธอเชื่อป้าไม่มีวันลอยคุณแม่มันติดตูดน่ารักมันติดตูดแม่ต้องใช้แป้งนวดจริงแหละเฮ้ยมันเหมือนมันรู้กันมันกลับมาที่เดิมอะคือเราคนมันออกมาจากที่มันติดมันกลับมาที่เดิมเหมือนมันโอ้ยมันกลับมาที่เดิมอะเฮ้ยจริงด้วยอุ้ยแต่ว่าหอมมากเลยตอนนี้อยากกินเลยอะเพราะว่าเราใส่นมใส่อะไรอย่างงี้เข้าไปเมจิแลคโตสฟรีแต่จริงแล้วว่าพวกไส้อะเขาต้องเอาไปกวนกับแป้งนิดนึงป่ะให้มันติดอ่ะอุ้ยแม่เรื่องใหญ่แม่ของหนูเป็นไส้โกโก้หนูยังไม่ทำไส้โกโก้เลยไส้โกโก้ของเรานะคะแล้วก็มีผงโกโก้อยู่แล้วนะคะได้เดี๋ยวเราเอาไปผสมกับอันนี้ที่เป็นนมข้นหวานเนาะแค่นี้2อย่างฟีลแบบโกโก้หนึบเคยดูติ๊กต็อกอาม่าปะไม่เคยอย่างนี้เลยอ่ะมึงตอนนี้เรา2คนอะเหมือนไอเนี้ยฟีลหนูน้อยนักประดิษฐ์หนูไม่ต้องไปขูดไอ้รากมันออกมามันเครียดอ่ะอันนี้อะไรนะช็อกโกแลตหรอช็อกโกแลตได้ค่ะตอนนี้คือหอมช็อกโกแลตมากคุณผู้ชมขาโกโก้หนึบที่เมื่อกี้เรากวนๆออกมาโคเลออกมาแบบนี้เลยที่จริงกินแบบนี้ก็ได้เลยนะงั้นระหว่างแม่ดูแลภาพรวมตรงนี้หนูขออนุญาตไปทำไส้ชาไทยดีกว่าได้เลยเนาะอันดับแรกนะคะหนูเตรียมมาให้แม่แล้วเป็นซอสชาไทยเลยเรามีแป้งข้าวโพดค่ะคุณผู้ชมขานี่แบบนี้นะเจลาตินแบบผงค่ะซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันต้องผสมลงกันแต่ว่าต้องใช้ความอุ่นนิดนึงเนาะจริงนี่เราเอาไส้ถั่วแดงลงแล้วนะใส่แป้งข้าวโพดลงไปไอ้แค่กำลังคนอยู่นะคะทุกคนค่ะคือใส่ส่วนผสมทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยเข้ากันแล้วนะแล้วก็คนอย่างเดียวเลยง่ายมากเลยอะแล้วได้รู้มหาลัยแม่เป็นไงบ้างคะคือพอเข้ามหาลัยแล้วใช่ปะเราก็เลือกเป็นวิชาภาษาจีนใช่ไหมทีเนี้ยปี1พอเข้าไปปุ๊บอะทุกคนอะเขาก็จะทำกิจกรรมเว้ยเราก็จะเคยได้คำพร่ำสอนมาว่าเฮ้ยเข้าไปในรั้วมหาลัยอะต้องทำกิจกรรมนะจะได้แบบเสริมประสบการณ์นี่นั่นโน่นอย่างนี้นะกูไม่ทำสักอย่างเลยนี่เรียนหนังสือทั้งหายทันแม่นิดนึงระหว่างนี้นะคะเพราะเสร็จก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ค่ะแค่ทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพอมันเซ็ตตัวมันก็จะเป็นเหมือนไข่ตุ๋นแบบนี้เลยหรือเรากินแค่นี้ไหมล่ะตอนนี้นะคะเรามีไส้ถั่วแดงค่ะทวนนะเรามีไส้โกโก้แล้วเราก็มีไส้ชาไทยแบบนี้เลยแล้วไปสนิทกับใครตอนไหนหรือไม่มีเพื่อนเลยมหาลัยแม่งเป็นอะไรที่แบบว่าต้องทำกิจกรรมเท่านั้นน่ะถึงจะมีเพื่อนใช่ปะเราอ่ะเป็นเด็กสวนกุหลาบใช่ปะเราอ่ะเข้าไปไม่แล้วตอนสวนกุหลาบทำกิจกรรมปะไม่ทำเฮ้ยเป็นอะไรไม่ทำอะไรเลยจริงเหรออันนี้คือนมรสมอลนะที่ใครกำลังใส่ตอนนี้เนี่ยใส่ไปในแป้งค่ะแล้วก็ทำการคนเหมือนเดิมคลุกให้มันเข้าโอ้หอมมากถูกไหมกินแค่นี้เหรอแล้วมันอยากรู้ว่าสังคมจุฬามันเครียดป่ะเหมือนที่เขาแบบเมากันไหมว่าโอ้โหนี่คือแบบมีแต่เด็กเป๊ะๆอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยถ้าพูดตรงๆอ่ะมันก็ร้อยพ่อพันแม่แต่ว่าสังคมอักษรจุฬามันจะไม่เครียดเลยเว้ยมันจะเหมือนแบบเป็นฟิลเฮฮาปาร์ตี้หมดเลยอ่ะเขาจะเรียกแยกเป็นแบบฟิลกลุ่มเด็กเรียนมากกว่ากลุ่มเด็กเรียนก็เป็นส่วนเด็กเรียนกลุ่มที่เป็นเด็กเล่นทำกิจกรรมอะไรก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าอยู่กลุ่มเด็กอะไรเด็กเฮียอักษรน่ะเขามาเซนโย10 คนมาแต่
5 คน เซ็นฟัง 20 คนพวกกูมันเศษแล้ว เขามาด้วยเขารวมตัวกันต้องมาสวนกุหลาบ1 คนศึกษานารี2 คนราชินีบน1 คนอย่างนี้ที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้ไม่มีวัดทองเลย มันก็จะมีไม่มี มัธยมวัดทอง3 คนเนี้ยเมื่อกี้ไม่มีการพูดถึงชื่อพวกนี้เลย เรียนที่ไหนก็เหมือนกันล่ะค่ะ เคยไอ้นี่ไหมเคยเรียนวรรณคดีไทยไหมเคยค่ะไอ้ปลาบู่ทองเฮียเนาะทำไมอ่ะตั้งน้ำมันแล้วก็เปิดแล้วก็ให้คนตกลงไปตายข้างล่างอ่ะหรือว่าบางทีอ่ะแม่ไปเกิดเป็นต้นมะเขืออย่างเงี้ยหรือว่ามึงคิดดูสโหน่น้อยเลื่อนงามที่อีสโหน่น้อยเลื่อนงามเนี้ยคลอดออกมาเกิดออกมาเป็นเรือนไทยออกมายังไงอ่ะออกมายังไงอ่ะแสดงว่าความเป็นอักษรแม่งต้องอ่านเหมือนกันนะเนี่ยเยอะมากบางทีไอ้เรื่องที่บอกว่าผู้พูดต้องการสื่อความหมายอย่างไรมึงอันนี้มีจริงนะแต่กูก็ไม่รู้หรอกว่ามันต้องการสื่ออะไรนี่เอแคร์ได้แล้วนะคะเป็นแป้งสูตรไวท์มอลต์ค่ะตอนนี้หอมไวท์มอลต์มากหอมธัญพืชมากเลยอ่ะมันจะเหนียวไปด้วยแต่ไม่มีแล้วด้วยอ่ะไม่มีแป้งแล้วหรอเฮ้ยอันนี้ใส่อะไรใส่ชาไทยนี่เอแคร์อยากชิมอ่ะนี่ค่ะอันนี้ไส้อะไรช็อกโกแลตมึงอันนี้เหมือนสาคูไส้หมูเลยอ่ะอร่อยจริงอ่ะอร่อยมากพูดจริงปะเนี่ยดีใจเนาะแม่อร่อยอ่ะอยู่บ้านอ่ะไม่ทำอาหารเลยนะทำไมไม่ทำอาหารเนาะไม่ทำเลยเพราะว่าแม่เป็นคนทำคือแม่พี่ก๊อตแบบทำอาหารสุดอยู่แล้วไงใช่แม่ชีเนี่ยทำสุดอยู่แล้วถ้าใครเคยดูตามแบบคือในสำราญอะไรอย่างเงี้ยถูกนางไม่ให้เราทำเลยเว้ยเหมือนแม่หนูเลยแล้วเวลาสมมติว่าถ้าเราทำด้วยกันเข้าไปเข้าครัวด้วยกันเดี๋ยวตีกันมันอะไรรู้ไหมหนูเคยเล่าเรื่องนี้ไปว่าชีวิตหนูนะไม่เคยทำเลยกับข้าวไม่เคยเข้าครัวเลยคนก็จะบอกว่าเป็นคุณหนูไม่ใช่คุณหนูแต่แม่ไม่ให้ทำจริงๆใช่คือถ้าเหมือนกับว่าถ้าเราทำมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วบางทีอ่ะมันเป็นความสุขของเขาเว้ยมันเป็นความสุขของเขาที่เวลาสมมติว่าเนี่ยเขาดูแลเราทำกับข้าวให้เราไปทำงานมาเนาะใช่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขาทำให้เราได้ถ้าเกิดว่าเขาอยากทำถ้าเขาทำแล้วมีความสุขนี่ก็ปล่อยเขาทำเลยให้เขาทำเลยสมัยก่อนนะเวลาออกมาทำงานนอกบ้านนะตอนเช้าจะกินข้าวที่บ้านก่อนใช่ปะมีกับข้าว 4-5 อย่างเหมือนงานบุญเจเขาตื่นมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วเขาก็ทำเลยเขาชอบทำมากจริงคุณแม่น่ารักอ้าวเพิ่งรู้ทำเหมือนกันได้หนูทำอะไรเลยปะลูกชิ้นปลาเหมือนเอาไปต้มกับเขียวหวานนะไม่คือตอนนี้แป้งหมอมันหอมมากอยากกินแป้งเปล่าๆอ่ะบัวลอยของเราวันนี้จะมีฟิลเป็นแบบน้ำราดด้วยไม่ได้น้ำต้มกะทิได้ละนี่ไงโอ้ยมาแล้วนี่มันจะเป็นวันหนึ่งเราทำงานกันอยู่ที่ช่อง 7คืออย่างนี้ช่อง 7ที่เราไปถ่ายเราถ่ายแบบว่า5 เทปต่อวันเลยอย่างเงี้ยแล้วมันมีเทปวันหนึ่งเลยเช้ามากเช้าตู่อ่ะแบบ8 โมงอ่ะอีก็เดินมาแค่กินข้าวยังหาอะไรกินรองท้องก่อนนะถ้าแม่เทปแรกเป็นกะละแมค่ะโอเคค่ะมันเป็นของหวานเลยเนาะได้เดี๋ยวหนูไปหากับข้าวกินไม่ถึง2 นาทีเดินมาใหม่กินอะไรอย่างเทปได้เป็นกะละแมบอกชัดได้ค่ะแม่ผ่านไปไม่ถึง3 นาทีพี่แม็กเดินมาพี่แม็กกินอะไรยังเทปแรกเป็นกะละแมกูก็นั่งแต่งนั้นกูนั่งดูอยู่เขาน่าจะใส่ใจเพื่อนแม่บ้านเข้ามาใครเข้ามากินข้าวยังจ้าเทปแรกเป็นกะละแมอยู่ยากกันย้ำคิดจะพาอยู่ยากบอกเลยหันหน้าไปทำไมกะละแมแล้วมันทำไมคือถ่ายรายการด้วยกันน่ะมันเป็นรายการกินใช่ไหมมันจะกินทั้ง5 เทป5 เทปเลยอ่ะแล้วพอเรากินวันไหนที่มันเป็นอาหารหนักหมดเลย5 เทปเงี้ยพอเทปที่5เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเธอมันไม่ไหวแล้วนะมองหน้ากันเองอะไรอย่างงี้วันนั้นน่ะคือมันมีกะละแมเป็นเทปหนึ่งเราก็กลัวว่าทุกคนอาจจะหิวกะละแมมันหวานด้วยมันหนักด้วยอ่ะแล้วก็กลัวเฮ้ยนี่มันเป็นของว่างนะมันไม่น่าจะกินเป็นอาหารหลักได้เดี๋ยววันนี้เราจะไม่อิ่มกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้สุดท้ายพี่แม่ก็ได้ออกไปซื้อไก่ทอดเห็นไหมล่ะถ้ากูไม่บอกว่าเป็นกะละแมแต่งได้อยู่บอกคุณแม่แต่งได้แม่แบบนึงทำไมกะละแมแล้วทำไมถ้าวันนี้นะเป็นรายการกูก็จะเดินบอกทุกคนเหมือนกันเฮ้ยกินข้าวยังเทปแรกบัวลอยมันเป็นอย่างนี้คือสมัยก่อนเนี้ยเวลาทำเธอเที่ยวไทยเนี้ยเวลาคุยกันเล่นกันอะไรเงี้ยแล้วถ้ามุกไหนตลกอ่ะมันจะเป็นการย้ำมุกแล้วเมื่อไหร่ที่มันเป็นการย้ำมุกก็คือว่าอันไหนมันตลกเราก็จะเล่นอยู่อย่างนั้นอย่างนั้นเลยซ้ำๆขยี้เราก็เลยเป็นคนติดว่าอันเนี้ยเราอ่ะเป็นคนติดมุกตลกที่มันซ้ำเราก็เลยพูดถ้ามุกไหนมาปุ๊บกูขยี้เลยซ้ำเลยอยู่อย่างนั้นใช่จนมีคนบอกว่าแม่พอเหอะกูไม่เล่นแล้ว
ต่อไปเราทำน้ำกันดีกว่าเพื่อความน่ารัก โอเค วันนี้เราจะทำน้ำราดกันด้วย ได้เลยแม่ เราจะใช้นะคะนมเมจิแลคโตสฟรีนะคะ0%นะคะในการทำกันนะคะเราเทลงไปทั้งขวดเลย ได้เลยค่ะอ๋อปกติหนูจะเคยแบบว่าเป็นกะทิที่เราเห็นแบบโบราณอ่ะ ใช่ แต่สูตรนี้จะเป็นสูตรนมสดถูกไหมคะแม่ ถูกต้อง อุ้ยเทได้เลยถ้าเทเป็นธรรมชาติมากค่ะ ก็เคยดูทำอะไรกันทำอาหารป้าสมัยก่อนนะ ค่ะ ชอบพูดว่าเป็นของที่ง่ายๆนะคะแล้วก็จะน่าจะมีติดตู้เย็นกันอยู่แล้วก็จะมีเป็นโรสแมรี่แล้วก็จะมี ใบกระวาน แล้วก็ใบไทม์แล้วคือมันเป็นของง่ายๆที่คนน่าจะมี อยู่แล้ว บ้านกูไม่มีโรสแมรี่ค่ะบ้านคนเขามีอันนี้ค่ะปลาทอดเสือค่ะเขามีอันนี้เดี๋ยวพูดอันนี้ เฮียว่ะ นี่ เฮียบ้านคนกับปลาดินทอดครึ่งตัว นี่ ค่ะ ค่ะมันต้องอย่างนี้ ก็เป็นวัตถุดิบที่เรามีอยู่แล้วที่บ้านนะคะ ก็เป็นปลานิลทอดที่ขึ้นไข่หนึ่งวัตถุดิบง่ายๆนะคะไม่จำเป็นทอดมัน ที่แบบพร้อมเสิร์ฟด้วยนะ พร้อมเสิร์ฟ แบบพร้อมเสิร์ฟ อุ๊บแล้วก็ถ้างั้นวันนี้เราทำเป็น บัวลอยทอดมันค่ะจังหวะเฮียว่าเฮียตรงปลาดินเนี่ยแหละเธอทำได้แล้วอันยักษ์ เฮ้ย นี่ หลังจากนั้นนะคะเราอุ่นนมเสร็จเรียบร้อยเนอะเราก็จะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บเล็กน้อยก็คือทั้งหมดแป๊บนึง เอาหวานขนาดไหนอะปกติพวกบัวลอยยักษ์ๆไม่ค่อยเจอหวาน ครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกัน นี่วันก่อนไปนี่มากินส้มตำมา เออ แถวรัชดา เออ เผ็ดมากแต่เป็นคนไม่กินเผ็ดกับเผ็ดมากแล้วทนกินจนน้ำตาไหลจนเผ็ดจนเหงื่อท่วมตัวของหวานก็ไม่มีตายทำอะไรดีวะตู้เย็นก็มีแต่เบียร์ด้วยไม่มีอะไรนมก็ไม่มีนะนมแลคโตสฟรีก็ไม่ได้มีนะคะทำไงรู้ไหมวิ่งไปที่ครัวมีน้ำตาลปี๊บไหมจ๊ะมีจ้ะทำไมเหรอจะกินแปลว่าอะไรอ่ะหมายถึงเป็นของหวานเหรอลูกใช่ค่ะเขาตักไว้ถ้วยนึง ก็เลยกินเลย ตั้งกินน้ำตาลปี๊บอุ้ยได้ปะ หวานแล้ว เสียงมันหวานมากเลยเมื่อกี้ แปะหวานแล้ว หวานแล้วแล้วถ้าคนไม่ชอบกินหวานกินได้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้มันเย็นลงอ่ะมันจะหวานกว่านี้น้ำลอยอย่างนี้แหละความสุขในการทำอาหารของกอจินะคะ ก็คือการที่เราทำอาหารดีๆค่ะคัดสรรวัตถุดิบดีๆนะคะ แล้วก็ทำจากความตั้งใจจริงค่ะความตั้งใจของเรานะคะเป็นสิ่งดีที่มอบให้กับคนที่เรารักได้ทานค่ะ คนที่เรารักนะคะทานแล้วค่ะรู้สึกอิ่มใจแน่นอนนะคะแต่ถามว่ากอจิทำอาหารบ่อยไหมก็ต้องบอกว่าไม่เคยทำ คุณแม่เป็นคนทำส่วนมากอะแต่ถามว่าทำเป็นไหมทำเป็น ขออนุญาตไปจัดจานนะคะ ระหว่างนี้เข้าสู่ช่วงหาขาย กูไม่รู้ว่าเขาทำไมวะ ไหนๆพี่ก็จิมบุกรายการหาทำนะคะคุณผู้ชมขาปกติเนี่ยแม่จะเป็นคนที่แบบว่าเป็นนักชิมทั่วไทยเลยเดินทางมาทุกจังหวัดแล้วก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานนี่คือชิมมาหมดแล้วเลยแล้วที่สำคัญในวันนี้เห็นแม่ใช้ขวดนี้ในการเป็นส่วนผสมด้วย มันคืออะไรคุณผู้ชมขา คือช่วงเนี้ยติดมากๆนมเมจิแลคโตสฟรีคือจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะพออายุเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะอยู่ดีๆดื่มนมไม่ได้เฉยเลยแล้วคุณแม่อยู่ดีๆก็เป็นกินทีไรท้องไส้ปั่นป่วนไปหมดเลยอ่ะแล้วคิดว่าตัวเองอ่ะแพ้นมวัวลองไปปรึกษาคุณหมอปุ๊บอ่ะปรากฏว่าไม่ใช่แพ้แลคโตสในนมวัว หนูเป็นเหมือนกัน เหมือนว่าพอเราอายุมากขึ้นอย่างเงี้ยเอนไซม์ที่เอาไว้ย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งน้อยลงแล้วที่จริงอ่ะมันเป็นไปตามอายุพอดื่มนมเข้าไปมันก็ทำให้ท้องเสียท้องอืดเอาจริงๆนี่แหละคืออาการแพ้แลคโตสแล้วมันไม่ใช่อาการแพ้นมวัวนะแค่เพราะว่าถ้าเราแพ้นมวัวมันจะเป็นอาการรุนแรงเลยฟีลแบบว่าเป็นผื่นแบบขึ้นผื่นอะไรอย่างเงี้ยอาการเนี้ยเพื่อนเนี่ยเคยเป็นแต่ถ้าเรากินแล้วท้องเสียหรือว่าท้องอืดอ่ะมันคืออาการแพ้แลคโตสแต่ก็ยังกินนมวัวได้ที่จริงอ่ะเราก็เลือกแบบแลคโตสฟรีไง แม่จริงๆนะไม่ใช่แค่หนูนะแม่กับยายหนูก็เป็นไม่รู้มาก่อนว่ามีนมแบบนี้เลยอ่ะถ้ารู้ก็จะกินแล้วเนี่ยนี่ไงวันนี้ก็เลยนำมาไงนมเมจิแลคโตสฟรีแม่เนี่ยจริงๆก็เหมือนกันเพราะว่านมสูตรปกติมันมีน้ำตาลแลคโตสอยู่เลยทำให้แบบปกติสมมติว่าดื่มตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยขี้แตกฉ่ำทั้งวัน จูดจัดทั้งวันเลยอ่ะเอาจริงไหมตอนเรียนตั้งแต่ตอนเด็กหนูสงสัยมานานแล้วว่าทำไมในห้องเรียนเนี่ยหนูจะเป็นคนที่ปวดจูดทุกเช้าตอนเช้าครูก็ชอบแจกให้กินตอนเข้าเสาธงแต่พอเข้าโฮมรูมปุ๊บมาเลยปล่อยของเต็มที่เลยปัจจุบันไม่มีใครเหลือโฮมรูมแล้วนะไม่มีแล้วเด็กทุกคนแพ้แลคโตสเข้าห้องน้ำทุกคนเลยห้องน้ำคือเต็มเลยโฮมรูมไม่มีนักเรียนเลยค่ะเป็นจูดรูมมีนมทางเลือกใหม่สุดเลิศมาแนะนำให้เอแคร์แล้วก็ทุกคนเลยนั่นก็คือนมเมจิแลคโตสฟรีนมที่ไม่มีแลคโตสค่ะทุกคนส่วนตัวนี้พอได้ดื่มแล้วชอบมากติดกันทั้งบ้านเลยทั้งตัวนี้เองทั้งแม่ชี้แล้วก็เป็นโตะด้วยหมาด้วย หมาก็แพ้แลคโตสตอนแรกจะชื่อเบนโตสแพ้แลคโตสเลยชื่อเบนโต
รสชาติมันเป็นอร่อยนัวๆเลยแล้วก็เอนจอยมากสามารถดื่มนมได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนเป็นการคืนชีพให้ชีวิตเราล่าสุดอะคือบอกให้แม่ชีมาลองกินแล้วเขาก็ติดใจแล้วก็ไปบอกแบบญาติๆอะไรเงี้ยอาอีอากูอะไรเงี้ยก็ให้เปลี่ยนมาชิมดูแล้วปรากฏว่าทุกคนก็โอเคในรสชาติเพราะว่ามันดื่มแล้วมันนัวกว่าบางทีอะแล้วทุกคนก็ติดใจหมดเลยทีนี้ก็เลยแนะนำให้ผู้ใหญ่กำนันแบบว่าอบตหมู่บ้านประจำซอยอะไรคือเอาคนแก่จับมานั่งเติมแคลเซียมตอนนี้กระดูกแข็งแรงเลยเดินก็กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บกระดูกแข็งแรงไปหมดเลยอสมด้วย อย่างที่บอกบางทีหลายคนชิมแล้วอะรู้สึกว่าบางทีนัวกว่าสูตรปกติอีกจะดื่มธรรมดาก็ได้หรือว่าไปเติมกาแฟไปเติมเครื่องดื่มอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันแต่หนูอยากรู้ว่าไหนๆมาหาขายทั้งทีแล้วมีรสชาติอะไรบ้างคะได้เลยมันจะมี4รสแคร์มันจะมีรสจืดมันจะมีรสมอลต์มีรสช็อกโกแลตแล้วก็ไขมัน 0%ที่นี่ติดมากเลยจริงๆอาจจะเป็นรสมอลต์เพราะว่าจริงๆแล้วพอดื่มเข้าไปมันหอมหวานกำลังดีแล้วก็ไม่เติมน้ำตาลทรายเลยนะส่วนแม่นี่ชอบรสนี้ไขมัน 0% จริงๆแล้วมันเหมาะกับคนอายุ30ขึ้นไปแต่ว่าคนปกติทั่วไปก็สามารถทานได้เหมือนกันปังมากแม่อย่างนี้ต้องไปหาซื้อมาแช่ในตู้ที่บ้านแล้วได้เลยซื้อที่ไหนยังไงได้บ้างคะแม่ก๊อตตี้จ้าก่อนจะบอกว่าซื้อที่ไหนบอกโปรโมชั่นก่อนดีกว่าตอนนี้เขาเป็นโปรโมชั่นที่ลดแรงที่สุดจากขวดละ42 บาทลดเหลือ36 บาทว้ายแรงมากขนาดเท่าไหร่เนี่ย450 ml อุ้ยใหญ่จุใจค่ะบอมลดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้เลยนะหาซื้อได้ที่7-Eleven แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปค่ะปังมากจุดสุดเอาดีแม่เดี๋ยวจบรายการนี้จะออกไปซื้อมาตุนไว้เลยเพราะเป็นคนชอบกินนมมากแบบกินแล้วก็ท้องเสียตลอดแต่ว่าวันนี้มันมีทางเลือกแล้วไงถูกจะตุนให้จุกๆเลยค่ะงั้นจบรายการเลยไม่ต้องคุยไม่ต้องอะไรละเอาไปซื้อเลยดีกว่าหยุดทุกความปั่นป่วนด้วยนมเมจิแลคโตสฟรีนมทางเลือกดีๆที่ไม่มีแลคโตสค่ะหิวแล้วอย่ามัวแต่เล่นพร้อมหรือยังกับพุงกับข้าวเราได้ไปชิมกันดีกว่าค่ะจ้าได้เวลาอีสแล้วคุณแม่อุ้ยของหนูเหมือนตีนหมีเลยเหมือนตีนหมีนี่แหละหมีเนยอุ้ยเธอมันเหมือนแบบฟิลโอมากาเสะโอมากาเสียวอยู่นะชิมน้ำก่อนเลยพอดีนะอร่อยมากเฮ้ยเหมือนแบบที่ร้านเขาขายที่มันแบบไม่หวานมากจนเกินไปนมมันมีความนัวเนาะใช่นมอร่อยเหมือนฟิลแบบนมสดเลยอ่ะคือ2 คนตอนนี้คือบัวลอยตัดทิ้งก่อนบัวลอยตัดทิ้งก่อนคือกูจะซดน้ำให้หมดอะจะซดนมให้หมดก่อนคือไม่ถึงบัวลอยตอนนี้เลยเอาน้ำก่อนเลยอะแต่ขอพูดจริงๆอีบัวลอยที่มีไส้เกิดมาเพิ่งเคยทำครั้งแรกนะจริงหรอจริงนี่ชิมพร้อมกันไหมเริ่มจากก่อนเลยช็อกโกแลตโอเคตัวแป้งเนี่ยเป็นรสช็อกโกแลตเนาะจ้ะข้างในเป็นรสโกโก้ที่จะแตกออกมาถูกอร่อยนะแป้งก็เหนียวนุ่มนะตัวแป้งมันจะมีความเหนียวนุ่มอร่อยเลยแต่หนูตื่นได้กันนี้นะอะไรมอลชาไทยข้างในเป็นชาไทยกัดออกมาเป็นลาวาเฮ้ยสูตรนี้อร่อยว่ะไปทำตามกันได้เลยนะเนี่ยแล้วเป็นที่ร้านขายเขาทำแป้งบางกว่านี้นิดนึงนี่สุดท้ายเลยลูกอะไรถั่วแดงอันนี้โอมากาเสะถั่วแดงอ่ะอันนี้อร่อยจริงเขาใส่ไส้เยอะมึงตอนนี้2 คนอ่ะชิมเหมือนไม่ได้ชิมของที่ตัวเองทำชิมเหมือนของคนอื่นเขาอะนี่ของหนูมีทอดมันปลากายด้วยลูกชิ้นภูเก็ตเหมือนคนไม่กินบัวลอยกินได้คนไม่กินนมวัวกินได้เหมือนกันกินได้นี่แหละเพราะว่าเราใช้เมจิแลคโตสฟรีใช่ก็ไปทำให้แม่กินกันได้เธออร่อยมากเลยพอพูดถึงแม่แล้วหนูขอถามแม่อันนี้ถามเป็นเด็กที่อยากรู้เองละกันเนาะจริงๆเคยบอกพี่กอดไปแล้วรอบหนึ่งบอกพี่ปั๊มแป๊บแล้วรอบหนึ่งคือพวกเขาคือไอดอลเลยนะหนูไม่เคยเจอพี่กอดเลยอะตามตัวยากเหรอปกติเขาอยู่ที่ไหนกันไม่พี่ก็มาตามตัวไม่ยากลองไปขึ้นรถเมล์แถวปิ่นเกล้าที่มันมีสายอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งเคยมีคนรายงาน40เหรอบอกว่าเจอพี่ก๊อฟบนรถเมล์แถวปิ่นเกล้าอันนี้คือแสล่าสุดที่ได้มาตอนนี้ใครอยากเจอคุณก๊อฟนะไปเจอได้ที่รถเมล์สาย40ที่เราย้อนลอยไปหน่อยคุณก๊อฟเนี่ยเป็นพิธีกรเที่ยวไทยแม่เขาชอบใช้ขนส่งสาธารณะหรอทีเนี้ยคนก็จะไปเจอเขาแบบว่าบนรถเมล์บ้างบนอะไรบ้างรถไฟฟ้าบ้างอะไรบ้างนี่ก็จะชอบมารายงานกันสมัยก่อนเด็กบอกว่าจะไปดักตัวเย็นนี้อยากจะพี่ก๊อฟตายยิ่งกว่าพี่เบิร์ดอีกป้ายรถเมล์แถวปิ่นเกล้ายืนกันใหญ่ร้องเมื่อไหร่ก๊อฟจะมาไม่คือพวกพี่3 คนคือไอดอลของไอแคลมมากเลยโอ้กำลังดีเนาะ
เป็นไอดอลถึงขั้นแบบเพ้อตามเลยเว้ยตอนเด็กจำได้ว่าเป็นเด็กเรียนวิทย์คณิตคืออีกนิดเดียวอ่ะจะไปสายแพทย์แล้วอ่ะไปเป็นเลขานุการแพทย์ไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรที่โน้ตแบบเมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไร เทคนิคการแพทย์ อะไรพวกนั้นซึ่งสอบติดด้วยนะไม่เอาเพราะอะไรปะ เพราะว่า เรามีความฝันอยากกว่านั้นจะเป็นพิธีกรแล้วพวกเขาว่าจบอักษรเขาชอบพูดว่าเขาจบอักษรจุฬาก็เลยแอดมิชชั่น4 อันดับ 3 อันดับอักษรจุฬาหมดเลยตลกปะอันนี้มึงจะไปอักษรมออื่นเลยเขาไม่ก็บอกว่าศิลปากรอะไรก็ไปสิ ก็อยากไปเป็นความฝัน เหมือนจุฬามันจะมีหลายเอกอักษรเอก1เอก2เอก3ใส่แม่งไปเลย3อันนึงเผื่อไม่ติดใส่เลขานุการแพทย์สรุปติดเลขานุการแพทย์ไม่ติดอักษรแต่ตอนนั้นคืออกหักมากเลยแบบว่าแบบแต่เราก็ไม่เคยเรียนสายศิลป์มาก่อนเลยนะเราไม่ได้เก่งภาษาเรามาติวโค้งสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็เลยไปเรียนเอกชนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งก็ได้โคจรกลับมาเจอแม่เขาว่าอันนี้คือภูมิใจมากขอบคุณเอแคร์ขอบคุณแม่จริงๆแม่ก็เหมือนแบบครูบาอาจารย์ของหนูเลยนะคือแม่เป็นแม่จริงๆอ่ะแม่คือฮีโร่ของหนูอ่ะฮีโร่ของหนูอ่ะแบบพอเราได้เจอเขาอะไรอย่างเงี้ยคือไอดอลจริงๆไม่แต่ว่าจริงๆอะเอแคร์เห็นมาตั้งแต่ตอนที่ทำไอ้นั่นอะแต่งหน้าหนังปะทูตำนานมากคือเราอะชอบแล้วก็ชอบดูชอบอะไรอย่างเงี้ยคือสมัยก่อนอะมันใหม่มากไอ้เรื่องราวพวกนี้เว้ยคือสมัยก่อนของเราอะมีแค่ YouTube อยู่ใน YouTube ใช่ไหมที่เริ่มมาแล้วก็อยู่ใน Facebook แล้วก็อยู่ในทีวีดิจิตอลหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ทีวีดาวเทียมพอมันเริ่มมีสื่อใหม่ๆอะไรขึ้นมามันมีเทรนด์ใหม่ๆขึ้นมาเราก็ตามตอนนั้นเอแคร์ก็เป็นคนนึงที่เราตามเราก็เห็นว่าเอ้ยตายแล้วเฮ้ยอีน้องนี้คนนี้มันน่ารักเนอะไปฮะยาวไปฮะเราก็ชอบอีน้องคนนี้แล้วก็ดูมาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะเอแคร์เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนเป็นแรงบันดาลใจให้กับนี้ด้วยเพราะว่าเอแคร์เป็นคนเก่งแล้วมันเป็นคนขยันเว้ยเวลาเห็นตอนเธอซื้อบ้านอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าทำไมเราไม่เก่งแบบมันบ้างวะเราเคยคิดอย่างนี้ด้วยจริงๆเพราะว่าอย่างเธอที่เป็นกลุ่มของเธอเป็นเพื่อนของเธอแก๊งฮิวิหรือแก๊งอะไรอย่างเงี้ยเธอแต่ละคนน่ะคือสมมติว่าถ้าบอกว่าเราเป็นตัวแม่อย่างที่บอกเราอาจจะเกิดมาก่อนเราคนอาจจะเคยเห็นเรามาก่อนแต่ว่าเธอก็เป็นตัวแม่เหมือนกันยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเธอก็เป็นไอดอลเธอก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนเหมือนกันมันก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับฉันก็กูอยากขยันทำงานให้เท่าเอแคร์เนาะอะไรเงี้ยมันทำงานเก่งจังเลยมันมีแบบว่าความคิดสร้างสรรค์มันไปทำนู่นทำนี่อะไรมันจอยเจ้มันแบบว่าอย่างงี้จังเลยเนาะอะไรเงี้ยมันก็คือแลกเปลี่ยนกันนั่นแหละอย่าร้องไห้จะร้องไห้ดีใจอ่ะอย่างปีนี้เป็นปีที่แคร์ได้ทำงานใหม่ๆเยอะมากใช่ป่ะหนึ่งในนั้นคือการเป็นพิธีกรช่อง7ทำงานกับแม่กอต้าคือเราโตมากับเคเบิลทีวีเราโตมากับแบงค์แชนแนลอ่ะเราอยากไปอยู่ในแบงค์แชนแนลนึกออกปะก่อนจะมีพวก GMM25 ช่องวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนมันมีแบงค์แชนแนลมีกรีนแชนแนลแบงค์แชนแนลอะไรอย่างเงี้ยเราอยากอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราจับพัชผูมาเจอกันที่ช่อง7ได้ยังไงก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นคือดีใจมากแม่นำพามาทำให้คนเฮี้ยๆอย่างเราได้มาจริงๆเชื่อเรื่องนี้ไหมทฤษฎีแรงดึงดูดแล้วมันจะดึงดูดคนประเภทเดียวกันให้มันมาอยู่ด้วยกันให้มันมาเจอกันอะไรอย่างนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าแม่คือตัวแม่จริงนะกระเทยรุ่นเด็กมันก็เรียกว่าแม่อยู่แล้วนึกออกปะรู้สึกไงบ้างคะที่ได้เป็นตัวแม่ทั้งที่เราใจลึกๆอยากเป็นตัวพ่อคนเรามันไม่ได้มีดีทั้ง 100% หรอกมันก็มีดีบ้างชั่วบ้างมันมีอะไรที่มันเอาอย่างได้บ้างเอาอย่างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยมันมีใจได้ยังไงหรือว่าใส่ไส้มึงแล้วภาพฝั่งนี้เหมือนอะไรรู้ปะกูกำลังมองอยู่อ่ะมึงเคยดูคลิปบีบสิวปะที่มันเป็นตัวปุ่มใหญ่ๆมากแล้วเมื่อกี้ตอนที่เรากินลูกเล็กแล้วเราว้าวพร้อมกันน่ะที่เราบอกว่าอุ๊ยมันลาวามันแตกในปากเลยอ่ะนี่แหละภาพจำลองในปากแบบนี้แหละเสียดายอ่ะนี่ไงมันก็มีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีอะไรที่มันเอาไปเป็นตัวอย่างได้ก็อยากให้ทุกคนเอาเฉพาะจุดนั้นได้เป็นตัวอย่างอะไรเงี้ยจริงๆแล้วสมัยเนี้ยมันมีสื่อเยอะแยะมากมายมันไม่เหมือนกับสมัยก่อนอย่างสมัยก่อนนะสมมติว่ารายการเธอไทยมันเกิดมาแรกใช่ไหมมันก็จะมีเธอไทยอยู่อย่างนั้นแหละมันก็ยังไม่มีอะไรออกมาอะไรเงี้ยแต่ว่าสมัยเนี้ยมันมีสื่อต่างๆมากมายมันสามารถเลือกรับได้มันก็มีคนที่เป็นตัวแม่หรือว่าเป็นไอดอลหลายๆคนใครทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าดีเราจะนำไปใช้ในชีวิตของเราได้นี่คือแนวทางปฏิบัติของชีวิตเราได้ใช้ไปเลยลูกไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามใช้ไปเลยแต่ถ้าเป็นตัวจุด เวลาหลายๆครั้งที่คนเขาเข้ามาแล้วเขาก็พูดแบบว่าเฮ้ยดูมาตั้งแต่ตอนเด็กๆดูมาตั้งแต่เทปแรกจนทุกวันเรียนจบทำงานแล้วหรือว่าแม้กระทั่งมันก็จะมีหลายเรื่องราวเช่นสมัยก่อนคนที่อยู่ต่างประเทศก็จะมีแต่เรานี่แหละที่เป็นสื่อที่เขาได้รับเขารู้สึกว่าเวลาดูเราแล้วเขารู้สึกหายเหงาเขารู้สึกเหมือนมีเราเป็นเพื่อนเขารู้สึกได้กลับบ้านหรือว่าแม้กระทั่งหลายๆคนที่บอกว่าดีขึ้นจากโรคซึมเศร้าเพราะว่าดูรายการเราบ้างอันนี้เรารู้สึกดีใจเพราะว่าเราเหมือนเป็นกำลังใจให้เขาเราทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากเรามอบรอยยิ้มให้เขามอบความสุขให้เขานี่คืออย่างเดียวที่เรารู้สึกว่าเราทำได้แล้วเราก็รู้สึกยินดีมากๆที่เราเป็นรอยยิ้มให้เขาหรือเป็นความสุขให้เขาทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยโอเคขึ้นหรือว่าดีขึ้นเราสามารถทำให้กับทุกคนได้แล้วรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยมีคุณค่า
พูดถึงการเรียนเมื่อกี้แม่บอกว่าเมื่อกี้พูดได้ดีมากคือแม่จบอักษรมันแต่งานในวงการแม่เป็นงานนิเทศมากไปเรียนรู้ระบบต่างๆที่มาจากไหนอะไม่รู้เลยจบมาปุ๊บอะเป็นเลขาเลขาใครเป็นเลขาใครเลขาท่านประธานมั้งทางบริษัทไม่ถึงว่าเลขาฝ่ายนิเทศเลขาฝ่ายบริหารหรือเลขาใครอะตำแหน่งไหนเริ่มต้นคือทำงานที่บริษัทนำเข้าส่งออกอะไหล่รถยนต์เลขาแค่โกงเหรออย่างนั้นเลยเลขาของเจ้าของร้านเจ้าของบริษัทนี่แหละแล้วก็ต้องคุยติดต่อสื่อสารภาษาจีนซื้ออะไหล่รถยนต์มาขายนี่นั่นนู่นอะไรเงี้ยพอทำไปเสร็จปุ๊บพี่แปมชวนมาทำทีวีเราไม่มีความรู้เลยซึ่งพี่แปมทำมานานแล้วเราไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลยแต่เรารู้สึกว่าเราอยากทำเราอยากลองมันสามารถเรียนรู้ได้เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราก็ลาออกจากที่เดิมแล้วเราก็เข้ามาทำเรื่องทีวีซึ่งตอนนั้นไม่รู้เรื่องเลยนะเราเรียนอักษรมาไม่รู้แม้กระทั่งเรื่องกล้องเรื่องการจัดแสงแต่ถามว่าเรามีพื้นฐานทางด้านการเขียนดังนั้นน่ะเรามีพื้นฐานการสื่อสารเราก็สามารถเขียนสคริปต์กระเทยชอบเขียนเรื่องความอยู่แล้วอะไรอย่างนั้นเวลาสมัยก่อนจะทำรายการคือเราอยากได้อะไรคือมันมีความคิดของเราอยู่ในหัวคนเราไม่ได้ทำงานคนเดียวคนเรามันต้องทำงานกับฝ่ายอื่นแผนกอื่นต่างๆนะคือเราสามารถไปบอกเขาได้เราสามารถไปเรียนรู้จากเขาได้แล้วก็ไปบอกเขาก็แลกเปลี่ยนความรู้จากเราก็รับความรู้จากเขามาแล้วเราก็เอามาปฏิปต่อเรื่องราวแล้วก็เอาสิ่งที่มันมีอยู่ในหัวเนี่ยค่อยกระจายงานไปเรื่อยสุดท้ายก็ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆทำมาเรื่อยๆกี่ปีแล้วแม่ที่แม่ทำตรงนี้มา14 ปีแล้วนะอุ้ยนานมากเลยอ่ะเพราะว่าจบมาที่แรกทำ3 ปีแล้วก็3 ปีปุ๊บก็ลาออกแล้วก็มาทำแกรมมี่อีกประมาณ14 ปีการที่แม่เป็นตำแหน่งพิธีกรรายการเทยเที่ยวที่เราเห็นกันเนี่ยจริงๆแล้วแม่มีงานอื่นที่ทำในตึกถูกไหมมีเริ่มต้นเลยตอนนั้นที่เริ่มทำเทยเที่ยวไทยยังเป็นโคโปรดิวเซอร์รายการอยู่แล้วมันก็มีเลื่อนขั้นตามแบบว่าหน้าที่ปฏิบัติการก็คือขึ้นมาเป็นโปรดิวเซอร์ขึ้นมา Executive Producer อะไรเงี้ยแต่ว่างานประจำก็ยังทำกันอยู่เรื่อยๆเบื้องหน้าเห็นเป็นแบบนี้เบื้องหลังก็คือต้องเป็นคุมงานการสั่งการเป็นระบบผู้ปฏิบัติการเหมือนกันแล้วพอเวลามันเป็นอย่างนี้เวลาไปออกรายการต่างๆชอบไปเสือกเรื่องของเขาคนไม่ไหวอะเข้าใจป่ะมันแบบเราชอบแบบว่าเฮ้ยเราทำงานเบื้องหลังมาเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยอันนี้แบบนี้แบบนั้นอะไรเงี้ยชอบไปเสือกเรื่องของเขาหลังๆต้องคอยแบบว่ากดตัวเองไว้ว่าอันนี้ไม่ใช่หน้าที่ของเรา อันนี้เป็นหน้าที่ของคนอื่นคือมันอยากทำไปหมดอะมันอยากทำมันอยากช่วยเหลือมันอยากนี่มันอยากนู้นต้องกดตัวเองไว้ว่าไม่ใช่ตอนนี้หน้าที่ของเธอไม่ใช่เป็นหน้าที่คนเบื้องหลังตอนนี้เป็นหน้าที่ของคนเบื้องหน้าเขามีคนเบื้องหลังที่เขารับผิดชอบไปแล้วปล่อยให้เขาจัดการไปอย่างนี้บางทีมันเผลอสั่งเผลอแนะนำเผลอเสือกนั่นแหละเสือกและอีกอย่างหนึ่งนะเว้ยดูรายการทีวีหรือว่าดูหนังดูอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยสนุกแล้วใช่ไหมล่ะไม่ใช่แล้วมึงแต่กูทำไมบางทีดูรายการทีวีกูก็จะจับตาดูแล้วว่าตรงนี้คอนติเนียหรือเปล่าตรงนี้พูดเยอะเกินไปไหมตรงนี้ควรจะต้องตัดทิ้งตรงนี้ควรจะอะไรไปเสือกมันไปอย่างนั้นไปแล้วล่าสุดยายชาเป็นเรื่องของตุ๊ดทำรายการแบบเป็นรายการเมาส์กับเพื่อนบนรถหนูก็ดู EP 1เสร็จปุ๊บคันปากคันอยู่5 วันที่6ทนไหวโทรไปเลยเริ่มรายการก็ขยับรถหน่อยสิทำเป็นซื้อของแมคโดนัลด์เผื่อลูกค้าเขาลงทำให้มันขยับหน่อยรู้ว่าอยากจะจอดนิ่งๆแบบถ่ายง่ายๆเป็นรายการขั้นเฉยๆก็ขยับหน่อยแบบฟีลว่าถอยจอดแล้วก็รับของมาใส่แล้วก็นั่งกินกันแล้วก็เมากันซิคันปากเนี่ยมันอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้แต่ว่าพี่กรณ์ถ้าพูดถึงว่าการทำเบื้องหลังฉันเชื่อนะว่าเขายังทำอยู่จริงเพราะว่าระหว่างที่เป็นพิธีกรด้วยกันเนี่ยถ้าว่างเมื่อไหร่พี่กรณ์จะตรวจงานตลอดมันคืออะไรคุยหรือแอปเห็นกดตลอดเลยไอ้ซัมซุงเครื่องนั้นอะกดไม่เพราะว่าตอนนี้น้องก็จะส่งงานมาให้ตรวจเพราะว่าถ้าเราเป็นโปรดิวเซอร์ทุกอย่างมันต้องออกจากตาเรามันต้องผ่านมือเราเพราะว่าเมื่อไหร่ออกไปแล้วมีข้อผิดพลาดอะไรคนที่ต้องรับผิดชอบก็คือโปรดิวเซอร์เพราะว่าคุณคือคนที่ควบคุมภาพรวมก่อนที่มันจะออกสู่สายตาสาธารณชนคนที่มันเป็นยิบย่อยคนที่มันเป็นพนักงานปฏิบัติการครีเอทีฟกราฟิกตัดต่อเขาทำงานแล้วส่งคุณแล้วดังนั้นถ้าเกิดว่างานมันออกไปแล้วผิดพลาดทำไมตัวคุณไม่จัดการหลังบ้านก่อนแล้วเราต้องตรวจเราต้องดูเราต้องอุดรูรั่วตรงนั้นให้ได้มากที่สุดนะคนเราคือเรารู้นะว่ามันไม่มีอะไรที่มันเป็นทางเป็น100%ไม่มีในปัจจุบันมันเป็นความคิดของคนมันแตกออกไปเยอะแยะมากมันมีชุดความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวันมันเป็นความหลากหลายมากมายคือคนทำทีวีหรือว่าคนทำรายการโทรทัศน์สมัยก่อนเขาจะมีกรอบเขาจะมีเส้นอันนี้คือทำได้อันนี้คือทำไม่ได้แต่ว่าในปัจจุบันมันมีโซเชียลมีเดีย
เข้ามามันมี YouTube เข้ามาเส้นนั้นค่อนข้างเบลอดังนั้นไอ้เรื่องราวเหล่านี้มันจะสอนเราเองว่าอะไรที่มันควรอะไรที่มันไม่ควรเพราะว่าในปัจจุบันมันหลากหลายมากมันเอางี้ใครถ้านึกภาพไม่ออกสมมติว่าสมัยตอนเด็กเราดูรายการดูตลกเงี้ยไอ้ดำอุ้ยขำขี้แตกขำเกือบตายแต่วันนี้ไอ้ดำมันใช้ไม่ได้แล้วนึกออกไหมมันมีความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นบนโลกนั้นเนี่ยไอ้พวกไอ้สิ่งเหล่านี้เราจะไม่มีทางรู้เว้ยว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่หรือว่าจะโดนฟีดแบ็กมาเมื่อไหร่เนี่ยเรามีหน้าที่แค่ว่าปกป้องให้ได้มากที่สุดเอาไว้ก่อนจะออนแอร์จริงซึ่งส่วนใหญ่ที่มีเรื่องมีราวกันส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ตรวจบางทีมันแบบว่าง่วงบ้างอะไรบ้างมันมีแล้วคนบ้าเดี๋ยวนี้มันชอบดูคลิป40 นาทีขึ้นไปอ่ะใครตรวจไหวอ่ะเหนื่อยนะเว้ยแล้วคือฉันสมัยก่อนอ่ะฉันจะได้รับฉายาว่าเป็นคนตาผีเพราะว่าซุปเปอร์หรือว่าอะไรเงี้ยที่มันออกมาปุ๊บถ้าอะไรสะกดผิดหน่อยหรือไม่ได้เลยเรื่องสะกดพี่กรณ์เขาอันดับ1อยู่แล้วเคยสมมติว่าซุปเปอร์ข้างล่างอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ตรงกลางนะมันเบี้ยวไปแค่นิดไม่ได้กูเคยสั่งแก้ไป4 หน้าตอนนั้นอ่ะพอสั่งเสร็จปุ๊บกลับมาคิดถ้ามันบ้างเนาะไม่ได้บางข้อเนาะบางข้อนะมันผ่านไปบ้างเนาะอะไรเงี้ยมันต้องอารมณ์มารวยมันก็ต้องแบบว่ากุกกิ๊กกุ๊กหม่ำกันไปอย่างเงี้ยมันก็ได้หลังจากที่เราเติบโตมาขนาดนี้แก่แล้วนะเข้าสู่วัยชราแล้วเราเป็นยังไงบ้างเหนื่อยมากกับชีวิตที่ผ่านมาในปัจจุบันยังชอบทำงานอยู่พี่ก็ทำงานทุกวันวันละ5 งานต้องพูดเลยเรารู้สึกว่าเราอยากทำงานอยู่และอีกอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าทุกคนยังให้โอกาสเราอยู่ทั้งคนดูก็ยังให้โอกาสเราอยู่หรือว่าแม้กระทั่งลูกค้าต่างๆก็ยังให้โอกาสเราอยู่เราไม่รู้หรอกว่าวันรุ่งขึ้นเราตื่นมาปุ๊บมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือว่าเราวันรุ่งขึ้นเราตื่นมาปุ๊บคนอาจจะไม่ได้รักเราแล้วคนอาจจะไม่ได้ชอบเราแล้วซึ่งสมัยนี้มันเป็นแบบนั้นได้จริงๆแล้วมันมีน้องๆหรือว่ามีเด็กรุ่นใหม่เนี่ยที่เกิดขึ้นตลอดเวลาในทุกๆวันจริงๆแล้วเราเกิดในยุคที่มันเป็นยุคทีวีใช่ปะสมัยก่อนถ้าพูดเราก็มีความล้าสมัยเราก็มีความชุดความคิดอะไรบางอย่างที่มันอาจจะเป็นคนรุ่นเก่าคิดหรือว่าเป็นครีเอทีฟแนวเก่าๆสมัยนี้มันก็ต้องอาศัยเด็กรุ่นใหม่ๆน้องๆรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาหรือแม้กระทั่งเทรนด์ใหม่ๆแล้วก็ต้องอัปเดตให้เรารู้สึกไม่แก่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็ต้องตามไม่ทันไม่คอนเทนต์เราจะเป็นคอนเทนต์แก่หน้าเรามันแก่ไม่คอนเทนต์แก่หมายถึงว่ามันดูเป็นแบบเป็นรายการเช้าวันสดใสเป๊ะๆอย่างนั้นมันจะเป็นรายการเป๊ะๆแบบนั้นไปตอนนี้ไม่ทำกี่รายการนับเป็นรายการป้าหรือว่าเป็นภาพรวมนับเป็นรายการถ้านับเป็นรายการก็จะมีรายการของช่อง7ก็คือรายการเห็นเป็นเรื่องที่เราทำด้วยกันแล้วก็มีรายการแม่เมาส์ช่องอมรินทร์ทีวีออนไลน์ก็จะมีรายการเกษตรสำราญที่ทำกับแม่ชิทีนี้ก็ยิบย่อยละก็เป็นแบบว่างานรับจ้างละถางหญ้าได้เป็นงานพิธีกรงานและงานในตึกอีกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าเป็นแบบพวกมือปืนรับจ้างงานไหนใครอะไรทำยังไงใครว่างใครเป็นโควิดปุ๊บกูเสียบเลยอะไรเงี้ยได้หมดเวลาพี่กอดขึ้นรายการใหม่หรือไปอยู่ตรงไหนก็ตามมันจะมีคนตามคอมเมนต์ไม่รู้แม่อ่านหรือเปล่าหนูชอบอ่านว้ายกอจิมาอยู่ช่อง7หรอว้ายกอจิไปอยู่ตรงนั้นแล้วหรอว้ายกอจิมารายการนี้หรอปังมากแน่ๆเลยอะไรเงี้ยคือยังมีคนตามไปดูแล้วก็คอยซัพพอร์ตแม่รู้สึกไงกับคนพวกนี้คะหรือว่าไม่รู้สึกอะไรเลยจริงแล้วเป็นคนชอบอ่านคอมเมนต์มากนี่ไงเราเป็นชาวเน็ตใช่กูเป็นคนชอบอ่านคอมเมนต์มากแล้วใน Twitter ในอะไรเงี้ยกูเป็นคนชอบส่องมากกูสามารถหาได้แม้กระทั่งเขาว่าไม่ได้แฮชแท็กหรือว่าใช้นามสมมุตินามแฝงอะไรกูจะรู้หมดทุกอย่างเลยแล้วพอใส่เลือดเคทีฟอะมันรู้หมดอะแล้วพอแบบเราเห็นคอมเมนต์ว่ามีคอมเมนต์แบบว่าเฮ้ยคอมเมนต์ชอบคอมเมนต์รักหรือว่าคอมเมนต์ว่าเฮ้ยมาอยู่ตรงนี้แล้วมีมาสร้างสีสันรายการเงี้ยคือดีใจคอมเมนต์เหล่านั้นนะมี 2,000 คอมเมนต์เป็นคอมเมนต์เกี่ยวกับคนอื่นคอมเมนต์กับคนอื่นมี1คอมเมนต์เราแล้วดีใจจังเลยพี่กอจิมาทำรายการนี้เราดีใจละเราใจฟูละมันเป็นกำลังใจให้เราทำต่อไปเว้ยกูก็ยังบอกว่าโอเคสำหรับสังคมนี้นะกูก็ยังโอเคสำหรับโลกใบนี้นะกูยังทำให้ทุกคนยิ้มได้กูยังมอบความสุขให้กับทุกคนได้อย่างนี้ดีใจในสายงานตรงนี้สำหรับหนูมองแม่คือแบบโคตรพ่อโคตรแม่ประสบความสำเร็จคือเป็นระดับครูบาอาจารย์ของเด็กๆยุคใหม่ที่ต้องการจะเข้ามาอยู่ในวงการตรงนี้มากๆเลยแม่มองตัวเองในอนาคตอีก10 ปี20 ปีหรืออีก1,000 ปีข้างหน้ายังไงเราก็ยังจะทำงานตรงนี้แหละทำให้มันจนกว่าจะไม่มีใครจ้างแล้วหรือว่าไม่มีคนดูแล้วหรือว่าในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่ามันจะพัฒนาไปขนาดไหนอะไรอย่างไรเราไม่ห่วงวิชานะเราไม่ห่วงวิชาว่าอุ้ยไม่คนนั้นมาถามคนนี้มาถามหรือว่าอะไรยังไงเราจะไม่ให้คำแนะนำอะไรเงี้ยเราจะไม่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าถ้าเรามีโอกาสเราก็อยากจะบอกเราก็อยากจะสอนเพราะว่าการให้เธอถ้าเรายิ่งให้เรารู้สึกว่าเราก็จะยิ่งได้ต่อให้นะให้ไปเลยเราบอกวิธีการทำแบบนี้วิธีการทำแบบนี้วิธีการทำแบบนี้ในปัจจุบันคนมีเสน่ห์ไม่เหมือนกันแต่ละคนมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันเอาไปปรับใช้ได้แบบไม่เหมือนกันใช่เธอเอาไปเธอก๊อปฉันไปทั้งรุ่นยังไงก็ตามมันก็จะไม่เหมือนตัวฉันดังนั้นฉันก็จะไม่กักไม่อะไรเลยใครอยากมาก็แม่หนูอยากพูดให้ได้เก่งๆแบบแม่หนูต้องทำยังไงหนูก็ไปดูให้เยอะๆหนูก็ไปดูว่าเขาเป็นยังไงหนูก็ไปหาเรฟเฟรนซ์มาแล้วหนูก็อาจจะฝึกพูดหรือว่าหนูก็ฝึกพูดกับเพื่อนหรือหนูก็ไปหาเรื่องใหม่ๆมาที่หนูไม่คุ้นชินเอาลองมาพูดดูหรือว่าอะไรเงี้ยก็แล้วแต่หนูก็มาถามถ้าเกิดว่าถามก็จะบอกก็จะปล่อยหมดเลยไม่
กะ อยากรู้ว่ามันไปถึงขั้นแบบอยากเป็นเจ้าของค่ายตัวเองเลยไหมเป็นตึกเป็นอะไรอย่างนั้นเลยไหมในอนาคตที่จริงสมัยก่อนอ่ะเคยคิดว่าอยากจะเปิดเป็นโปรดักชันเฮาส์ของตัวเองนะหรือว่าแบบทำงานอะไรที่มันครบวงจรเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นคนกลัวความไม่มั่นคงในชีวิตเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าทำงานประจำไปจนตลอดชีวิตได้ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำงานหน้าจอนะฉันก็จะต้องเป็นพนักงานบริษัทที่จะอยู่ที่บริษัทนี้ไปจนตายฉันกลัวความไม่มั่นคงแบบนั้นดังนั้นมันก็เลยจะว่าตอนนี้ที่เราทำอยู่อ่ะมันก็โอเคแบบว่าดีสำหรับเราแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้อะไรเงี้ยค่อยๆเดินไปแบบนี้ดีกว่าในอนาคตถ้าเกิดว่ามันจะมีโอกาสหรือว่ามันจะมีทางที่ทำให้เราได้ไปแบบนั้นน่ะอันนั้นน่ะก็ไม่ติดรอในอนาคตดีกว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแม่คือตัวแม่จริงๆเลยพูดถึงตัวแม่เดือนเนี้ยที่หนูจะลงคลิปนี้นะเป็นเดือนวันแม่พอดีเลยนะแม่รู้สึกไงบ้างคะที่ตอนนี้แม่มันหนูเลยเนาะทำไมตัวเหลือแค่แม่กระเทยชอบพ่อตายเป็นวัฏจักรชีวิตน้อยอ่ะเป็นไงบ้างคะที่ตอนนี้เราอยู่กับคุณแม่เรารู้สึกว่าเราโชคดีนะที่เราได้อาศัยอยู่กับพ่อแม่เราบางคนหลายๆคนน่ะที่เขาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ที่เขามาจากต่างจังหวัดเข้ามาทำงานในกรุงเทพหรือว่าเขาอาศัยอยู่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เขาอะไรเงี้ยอาจจะด้วยความจำเป็นหรืออาจจะด้วยความเต็มใจหรือว่าอะไรแล้วแต่เรารู้สึกว่าเราโชคดีตรงนี้ที่เรายังอยู่กับพ่อแม่แล้วเราก็ได้ดูแลเขาพ่อแม่เราอ่ะเขาแก่ตัวขึ้นทุกวันอ่ะเวลาของเขาเหลือน้อยลงเวลาของเราเนี่ยมันกลับจะมากขึ้นค่อยๆเดินไปเรื่อยๆแต่ว่าเวลาของเขาอะถอยหลังลงเรื่อยๆอะไรที่เราทำได้เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นภาระไม่ได้รู้สึกว่าไม่โอเคอะไรเลยที่เราอยู่กับแม่หรือว่าแม้กระทั่งเนี่ยแม่อยู่กับเราตลอดเวลาเรารู้สึกโอเคนะแต่ว่ามันก็อาจจะต่างจิตต่างใจในสมัยนี้คนเขาอาจจะมีความคิดเปลี่ยนไปว่าถ้าสมมติว่าโตขึ้นในระดับหนึ่งละเราต้องแยกมาอยู่เป็นครอบครัวนะเราไม่ต้องอยู่กับพ่อแม่แล้วนะเราต้องใช้ชีวิตตัวเองอะไรเงี้ยแต่ถ้าสำหรับความคิดของเราอาจจะเป็นความคิดของเอแคร์ด้วยที่เรารู้สึกว่าเวลาเราอยู่กับแม่แล้วเราอุ่นใจเรากลับบ้านไปแล้วเราเจอใครคนหนึ่งที่เขารอเราอยู่เรารู้สึกว่ามีจุดหมายที่เราจะได้ใช้ชีวิตหรือว่าจะกลับไปอยู่ที่บ้านในฐานะวันแม่นะคะหนูก็ขอไหว้แม่ละกันนะคะขอให้แม่เฮงๆปังๆแบบนี้ตลอดไปนะคะแล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะคะอยู่เป็นร่มโพล่มใจกับให้กับวงการพิธีกรวงการครีเอทีฟต่อไปนะคะปังๆเฮงๆไปด้วยกันจ้าได้เลยค่ะแล้ววันนี้เราก็มีอะไรมามอบนอกจากนี่เลยค่ะเขาล่องหนเป็นไงบ้างคะได้บอกรายการแม่โค้งสุดท้ายละสนุกนะจอยเคยดูแต่นั่งอยู่ที่บ้านเวลาแบบว่าเขาเมากันทำอาหารกันอะไรเงี้ยวันนี้ได้ออกมาคือเป็นเกียรติมากแล้วผมแม่รายการเล็กๆครัวเล็กๆครัวเล็กจริงค่ะอันนี้ครัวเล็กจริงค่ะเพราะเป็นครัวในบ้านจริงๆสนุกจ้าสนุกขอบคุณแม่นะคะที่มาออกนะคะแต่ว่าในสิ่งใดแม่ก็จ๋าเมนูวันนี้การันตีนะว่าอร่อยจริงอร่อยมากๆคุณผู้ชมเอาสูตรเรานะหรือว่ายังไงจริงแล้วบัวลอยมันขึ้นอยู่กับเนื้อมือของเราด้วยสมมติว่าทำไปปุ๊บไม่ตรงสูตรสามารถไปเพิ่มแป้งไปเพิ่มสุสิทธิ์ไทยเฮาสามารถไปเพิ่มแป้งไปเพิ่มน้ำไปทำตามสูตรของที่บ้านตัวเองเลยไปทำให้คนที่เรารักกินไปทำให้คุณแม่กินไปทำให้คุณพ่อกินไปทำให้ใครกินก็ได้นะคะลองไปทำตามได้แต่ที่สำคัญเลยนะการเลือกใช้นมเป็นสิ่งสำคัญที่สุดถูกต้องยังไงคะการใช้นมนะคะอย่างที่บอกนะคะหลายๆคนนะคะจะไปทำให้คุณแม่กินคุณแม่ก็สูงอายุแล้วเนาะบางทีอย่างที่บอกไปนะคะว่าเอนไซม์ในการย่อยแลคโตสเนี่ยมันก็จะหายไปสามารถเลือกใช้ได้นะคะเมจินมแลคโตสฟรีนะคะอันนี้นะคะเป็นนมทางเลือกนะคะก็สามารถไปเลือกใช้ได้อย่างที่บอกไปไม่ต้องใช้ทำบัวลอยก็ได้ดื่มปกติเลยดื่มเป็นธรรมดานี่แหละอร่อยมากรสชาตินัวมากมี4รสชาติไงถูกต้องนะคะมีรสจืดนะคะรสมอลต์นะคะรสช็อกโกแลตนะคะแล้วก็ไขมัน 0% นะคะสามารถเลือกได้เลยนะคะให้เหมาะกับตัวเองให้เหมาะกับคนที่เรารักนะคะให้เหมาะกับใครก็ได้เหมือนกันเลยจ้าถ้าเมจิกเราอยู่นะอยากให้มีรสชาติเพิ่มเนาะเป็นรสสตรอเบอรี่รสเมลอนนะคะแล้วก็ฝากโปรโมชั่นด้วยนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ450มิลลิลิตรนะคะลดจาก42บาทนะคะเหลือ36บาทเท่านั้นนะคะสามารถหาซื้อได้นะคะที่ 7-Eleven นะคะหรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปค่ะไปหาซื้อได้นะคะและที่สำคัญเลยวันนี้ขอบคุณแม่กอได้เหมือนกันนะคะขอบคุณนะคะผู้ชมขาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กับช่องนี้ด้วยนะคะใครชอบหรือว่าใครอยากทำเมนูไหนคอมเมนต์พูดกับคุยกันได้เลยนะคะที่สำคัญด้านล่างมันมีซุปเปอร์แตงค์แล้วนะสามารถนับหนุนกันได้เลยนะครับวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะจ้าเขามีฝาเกียร์เขามีฝาป่งฝาปิดนะเธอจะพูดคำซ้ำกี่รอบฝาโป่งฝาปิดเอาแม่เทลงมาซีหนูจะหนูสักคนได้เลยทีนี้ต้องเทเบามงเบามือคำเดียวมันซ้อยไงวะใช่แป้งฉันมุ้ยอีหลอกนึกว่าจบแล้วเฮียไม่ใช่อะไรมึงงั้นเมื่อกี้ออนแอร์ป้าตลกดีนะคิดว่าจบแล้วว่าอีเหี้ยคิดว่าจบแล้วอีเหี้ยนี่คือเรื่องของกูหรือเรื่องของบัวลอย